อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยค่ะก็ไปเจอทุกท่านเลยครับอยู่กับผมกับทิกเกอร์เล่นเกมตอนนี้เรามาอยู่กับเกม The Battla Cat อู้ฟรีเดี๋ยวเราไปที่เกม Battla Cat อีกแล้วผมพูดครั้งที่2แล้วเพิ่มเสียงกันหน่อยคือผมเล่นไปหลายด่านแล้วนะครับผมเล่นไปหลายด่านแล้วผมก็จะมาเล่นด่านซอมบี้ให้ทุกคนดูกันละกันครับสื่อเสริมสวยงามตอนนี้เจ็บแล้วผมก็จะพาไปดูว่าผมมีแมวอะไรบ้างซึ่งแมวตัวที่มันกระติกมันมีปลาหมึกตัวน้อยที่กำลังโผล่มาแล้วต้องรีบซื้อของซื้อจริงมันจัดการมันเดี๋ยวนี้มันจะขาดเลยเท่งเล่นเราจะตายอีกนิดเดียวเราจะตายเลยพระเจ้าหมุนเราเป็นพระเจ้าแห่งการโจมตีนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจิตเดียวเองงั้นเราจะไปติดการรีวิวแมวกันเป็นที่แมวเด็กลืมที่อ่านเต็มไปแล้วตอนแรกมีชื่อว่าแคทที่เป็นแมวอย่างเดียวก็มาโชว์แคทอันนี้ก็แทงแคทข้ามไปอย่างอื่นแล้วนี่ก็แทงแคทอันนี้สั่งก็เป็นเวลแคทอันนี้บาวเวอร์แคทไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าขอโทษด้วยนะครับอันนี้ก็ผมตั้งชื่อว่าทอแคทอ่านไม่ออกอันนี้เซ็กซี่เล็กแคทแมวแห่งการเซ็กซี่ตอนแรกก็กราสแคทอันนี้กันดูขั้นจุ่มเบื่อมันแมวระดับแรกก็ระดับแรกก็มีหลบพ่อตัวเดียวระดับซุปเปอร์เลยมีหนูน้อยบุกแดงทวิ
ดามาแคสแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ชื่ออ่านยาวเกินไปซันนี่เนนเนโกเนโคชื่ออ่านยากเกินไปละไปดีกว่างั้นเราจะมาดูตัวนี้มันในนี้จะเป็นพวกอาหารกระป๋องที่เราตักซื้อเอาลืมบอกไปว่ามีกังฟูแคทด้วยนี่มันมีเก็บไปมีมันเล็กงั้นคลิปเราก็จบอยู่กันแค่นี้นะครับบายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเหมียวแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะเหมียว